ปุ่นเตรียมออกเดินทางเยือนเวียดนามและออสเตรเลียเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์และร่วมมือในหลายๆด้านโดยมีเป้าหมายหลักในการเพิ่มความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างทั้ง3ประเทศนอกจากนี้ยังมีการหารือเกี่ยวกับประเด็นสำคัญในภูมิภาคอาเซียนและการเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการเมืองอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสาร